วัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เอาจะพาทุกคนไปเที่ยวจุดชมใบไม้เปลี่ยนสียอดฮิตใจกลางเมืองเดินทางไปเองได้ง่ายสะดวกที่ใครมาซัปโปโรต้องมาเที่ยวกันซัปโปโรทีวีทาวเวอร์สวนสาธารณะโอโดริและหอนาฬิกาประจำเมืองตึกที่ทำการรัฐบาลเก่าฮอกไกโดผีเสื้อได้ฟีลธรรมชาติสุดๆไปกินปูที่ตลาดชื่อดังที่ทั้งสดราคาดีและอร่อยบอกเลยว่าคุ้มสุดลองให้เขาดูตัวอย่าง80,000ฉ่ำเวอร์นุ่มมากหนังกรอบด้วยแค่เสียงก็รู้แล้วว่า ไปเดินเล่นชมโรงงานช็อกโกแลตสุดน่ารักที่ดังที่สุดในฮอกไกโดพูดชื่อมาใครๆก็รู้จักชิโรอิโคอิบิโตะพาร์คไปแล้ว ไปชมสถาปัตยกรรมสุดยิ่งใหญ่อลังการภูเขาพระพุทธเจ้าพร้อมถ่ายรูปกับรูปปั้นโมอายสุดเก๋พร้อมแล้วก็ไปกันเลยสถานที่เที่ยวในคลิปนี้สามารถเดินทางจากโรงแรมได้ใกล้และสะดวกทั้งหมดแอลจะแปะวิธีการเดินทางจากโรงแรมไว้ให้ทุกที่เลยใครที่อยากตามไปด้วยตัวเองจะได้ตามไปกันได้นะไปเริ่มที่บริเวณใกล้กับโรงแรมในระยะที่เดินถึงได้ไม่ไกลกันก่อนอย่างที่รีวิวไปในคลิปที่แล้วโรงแรมที่เราพักอยู่ใกล้กับสถานีซัปโปโรและตั้งอยู่ใจกลางเมืองล้อมรอบไปด้วยสถานที่เที่ยวยอดฮิตใครมาซัปโปโรจะต้องแวะมาเดินเล่นถ่ายรูปกันที่แรกที่เราจะพาไปตั้งอยู่ห่างจากโรงแรมไปประมาณ2ช่วงตึกใช้เวลาเดินประมาณ5นาทีก็ถึงแล้วนะทุกคนหรือใครที่เดินมาจากสถานีซัปโปโรก็ไม่ไกลเหมือนกันเขียวแบบว่าเหมือนมาหน้าร้อนเริ่มเปลี่ยนสีนิดๆจากสีเขียวเป็นสีเหลืองที่นี่คือหอนาฬิกาประจำเมืองซัปโปโรเป็นหอนาฬิกาสไตล์อเมริกันสร้างจากไม้ทั้งหลังในปีคศ 1878 หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์และเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ได้รับการประกาศให้เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติในสมัยก่อนถูกใช้เป็นอาคารเรียนของวิทยาลัยการเกษตรซัปโปโรหรือในตอนนี้ก็คือมหาวิทยาลัยฮอกไกโดและได้เปลี่ยนเป็นค่ายฝึกทหารห้องสมุดจนมาเป็นพิพิธภัณฑ์รวมถึงสถานที่สำหรับจัดงานต่างๆของเมืองในปัจจุบันความพิเศษของหอนาฬิกานี้มีกลไกขับเคลื่อนโดยตุ้มน้ำหนักด้วยแรงโน้มถ่วงเพียงอย่างเดียวที่ด้านล่างของนาฬิกาทำหน้าที่ไขลานให้นาฬิกาเดินและสำหรับสั่นระฆังที่จะดังทุกๆชั่วโมงเพื่อบอกเวลาให้กับผู้คนที่ผ่านไปมาเป็นเวลา100 กว่าปีมาแล้วสำหรับใครที่สนใจเข้าไปเดินชมด้านในจะมีค่าเข้าชมคนละ200 เยนภายในจัดแสดงประวัติศาสตร์ความเป็นมาการเกษตรในเมืองซัปโปโรและการพัฒนาเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและยังมีสิ่งประดิษฐ์ในสมัยโบราณที่หาชมได้ยากอีกด้วยใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ต้องห้ามพลาดเข้าไปชมกันนะส่วนทางเราเดินเอาบรรยากาศด้านนอกชิวๆรอบๆหอนาฬิกาแห่งนี้มีสวนขนาดย่อมที่มีต้นไม้และดอกไม้นานาชนิดให้เดินชมด้วยช่วงที่เรามาที่นี่เป็นช่วงที่ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีบ้างแล้วเปลี่ยนตรงยอดต้นไม้บางต้นก็จะมีบรรยากาศประมาณนี้ทำไมเราไปเที่ยวแต่ละที่ต้องเจออีกาอย่างละตัวใครมาซัปโปโรต้องไม่พลาดมาถ่ายรูปหอนาฬิกาเก่าแก่สไตล์ตะวันตกตัวอาคารสีขาวตัดกับทิวทัศน์ที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาลคลาสสิกสุดๆอีกหนึ่งแลนด์มาร์คกลางซัปโปโรที่พลาดไม่ได้เดินถัดไปอีกบล็อกจะเป็นบริเวณของสวนสาธารณะโอโดริตั้งอยู่ใจกลางเมืองซัปโปโร
มีความกว้างแค่ 100 เมตร แต่ยาวกว่า 1.5 กิโลเมตร จากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตก สร้างขึ้นในปีคศ 1957 เป็นพื้นที่สีเขียวใจกลางซัปโปโรที่คนท้องถิ่นจะออกมานั่งชิลปิกนิกกันในวันหยุด ที่นี่ถูกตกแต่งด้วยต้นไม้ ดอกไม้ น้ำพุและรูปปั้นประติมากรรมต่างๆ และเป็นที่จัดงานเทศกาลต่างๆ ของเมืองในแต่ละฤดูกาล โฉมหน้าก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละเทศกาลให้ฟีลคนละบรรยากาศเลย ที่สำคัญที่นี่เป็นที่ตั้งของแลนด์มาร์คชื่อดัง อย่างหอคอยทีวีซัปโปโร หอส่งสัญญาณวิทยุและโทรทัศน์ในยุคอนาล็อกที่ใช้กันมาหลายสิบปี มีความสูงกว่า 150 เมตร ตั้งอยู่ปลายสวนโอโดริด้านทิศตะวันออก หลายคนอาจจะหน้าตาคุ้นๆ เพราะเขาจำลองมาจากหอโตเกียวสุดโด่งดัง ที่ทำตามแบบหอไอเฟลของฝรั่งเศสอีกที แต่ย่อส่วนเล็กกว่า ภายในเปิดให้บริการ 2 ชั้น คือชั้นชมวิวสามารถเห็นสวนโอโดริทั้งหมดและบริเวณรอบๆเมืองได้ ส่วนอีกชั้นหนึ่งจะเป็นร้านอาหาร สามารถนั่งทานอาหารและชมวิวได้ในมุมที่ต่ำกว่า นอกจากนี้ที่นี่ยังมีขายของทานเล่นอย่างข้าวโพดย่าง เดินผ่านคือกลิ่นหอมมาก อันนี้ทุกคนมาลองกันได้นะแอลชอบวิวของที่นี่ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีสุดละ สีแดงเหลืองของต้นไม้คือเข้ากับวิวหอคอยมาก ช่วงที่แอลมามีบางต้นเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว บรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย ใครอยากมานั่งเล่นชิลบรรยากาศดีฟิลธรรมชาติใจกลางเมือง ก็แวะมาเดินเล่นที่นี่กันได้ มีความรู้สึกฟ้าผ่าเลย เดี๋ยวเราเดินไปที่ต่อไปอยู่ไม่ไกลจากสวนโอโดริ ระหว่างทางเดินเจอดอกไม้เยอะมาก เราก็แวะถ่ายหมดคือสีสดสวยๆทั้งนั้นเลยอะมาถึงที่ศาลาว่าการเมืองฮอกไกโดหลังเก่า หรือที่เรียกกันว่าทำเนียบอิฐแดง สร้างขึ้นในปีคศ 1888 อาคารเก่าแก่มีอายุกว่า100 ปี เป็นสัญลักษณ์ของฮอกไกโดที่มีอาคารที่ว่าการรัฐแมสซาชูเซตส์ในอเมริกาเป็นต้นแบบ จุดเด่นของที่นี่คือสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ใช้อิฐประมาณ 2.5 ล้านก้อนในการสร้าง ปัจจุบันที่ทำการของรัฐบาลฮอกไกโดจริงๆ ได้ย้ายไปอยู่ตึกใหม่ทันสมัยด้านหลังในบริเวณเดียวกัน อาคารนี้จึงเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงถึงความเป็นมาของเมืองซัปโปโรและเกาะฮอกไกโดแทน ที่นี่เปิดให้เข้าชมฟรี แต่ตอนที่เอาไปอยู่ระหว่างการปิดปรับปรุงพอดี น่าเสียดายมาก เห็นแต่โครงเต็มๆ ปิดซ่อมจ้า มาเป็นโค้งเลย แต่ไม่เป็นไรถือว่ามาถึงแล้วก็เดินเล่นรอบๆแทน ด้านหน้าจะเป็นส่วนให้มาเดินเล่นชิลๆถ่ายรูปเล่นได้ด้วย ผีเสื้อ โอเคทั้ง 3 ที่ที่เอาไปนี้ก็จะเป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสี ที่มีแลนด์มาร์คของเมืองซัปโปโรเป็นฉากหลัง ใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมแวะมาเดินเล่นถ่ายรูปกันนะ จะได้รู้ว่ามาถึงที่ซัปโปโรแล้ว ที่สำคัญเดินจากสถานีซัปโปโรไม่ไกล ใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีก็ถึง อันนี้เอาเดินมาเจอร้านข้าวแกงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่น เลยลองเข้าไปกินซะเลย ชื่อร้าน My Curry Shokudo อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่เอาพักและไม่ไกลจากสถานีซัปโปโร เดินแป๊บเดียวถึง ร้านนี้เอาแวะมากินหลายรอบเลย มันอร่อยแล้วก็สะดวกดี ก็เลยมาบอกต่อรายร้านเป็นแบบบริการตัวเอง กดสั่งอาหารจ่ายเงินเองที่ตู้ รอคิวไปรับอาหาร กินเสร็จแล้วก็เอาภาชนะไปคืนที่จุดคืน ราคาก็จะประมาณนี้เลยทุกคน รสชาติคืออร่อยเข้มข้น รู้สึกว่าคุ้มค่ากับคุณภาพและปริมาณ สามารถเลือกระดับความเผ็ดได้ตามชอบหรือจะเพิ่มข้าวกับท็อปปิ้งอีกก็ได้ ส่วนอันนี้เป็นไก่คาราอาเกะแนะนำมากมันอร่อยมากทุกคน กรอบนอกนุ่มในฉ่ำมาก จิ้มกับซอสของร้านยิ่งอร่อยอ่ะ อันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ให้ดูเนื้อข้างในฉ่ำเวอร์นุ่มมาก หนังกรอบด้วยอุ้ยน่ากินมากแล้วกลินหอมมากน่ากินสุดๆ เอากินจนได้คูปองอ่ะ คิดดู ส่วนอีกร้านมีชื่อว่าซัปโปโรซังิโฮมโปะซัปโปโรสเตชันเดินแค่ 3 นาทีจากสถานีซัปโปโรนอร์ทเอ็กซิส
เป็นร้านอิซากายะที่ขายไก่ทอดสไตล์ฮอกไกโดที่เรียกว่าซังิคล้ายๆกับคาราอาเกะที่เรารู้จักกันดี แต่มีเอกลักษณ์ตรงการหมักและปรุงรสก่อนนำไปทอดเลยทำให้มีรสชาติที่เข้มข้นกว่าเมนูจะขายเป็นเซตเลือกท็อปปิ้งได้เองรีวิวร้านนี้บอกว่าซังิของที่นี่อร่อยและกรอบมากเป็นรสชาติแบบดั้งเดิมบางคนถึงกับบอกว่าเป็นไก่ทอดที่ดีที่สุดที่เคยกินมาเลยถ้าพูดถึงอาหารที่ต้องมากินเมื่อมาเที่ยวที่ฮอกไกโดแล้วแน่นอนก็ต้องเป็นอาหารทะเลสดเพราะที่เมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลที่ทั้งสดทั้งอร่อยที่สุดในญี่ปุ่นเริ่มเดินทางจากโรงแรมสามารถไปได้หลายวิธีแล้วแต่สะดวกเลยจะนั่งรถบัสหรือรถไฟไปก็ได้เดี๋ยวแปะวิธีการเดินทางไว้ให้ทั้งสองแบบเราเลือกนั่งรถบัสไปเดินไปที่ป้ายบัสเบอร์ 16 จะอยู่ฝั่งเดียวกับห้างโตคิวตามแผนที่นี้เลยป้ายเบอร์ 16 จะมีสาย 52 54 58 ที่สามารถไปได้แนะนำให้นั่งสาย 52 จะจอดตรงตลาดเลยสาย 52 รอบรถจะห่างประมาณ 2 ชั่วโมงได้พอดีเอาไปที่ตลาดนี้ 2 วันก็เลยได้นั่งทั้งสาย 52 กับ 58 ถ้านั่งสาย 54 กับ 58 จะต้องเดินต่ออีกประมาณ 1 กิโลเมตรเพื่อใครไม่อยากรอใครที่จะนั่งรถไฟใต้ดินก็นั่งสายสีเขียวนัมโบกุไลน์ที่สถานีซัปโปโรไปต่อสายสีส้มโทไซไลน์ที่สถานีโอโดริไปลงที่สถานีนิจูยงเคนแล้วก็เดินต่อไปอีกประมาณ 600 เมตรถึงตลาดตลาดโจไกหรือที่เรียกกันว่าแครบมาร์เก็ตเป็นหนึ่งในตลาดขายอาหารทะเลสดที่ได้รับความนิยมจากคนญี่ปุ่นและนักท่องเที่ยวจำนวนมากมีร้านอาหารกว่า 60 ร้านให้เลือกทานมากมายในราคาสมเหตุสมผลส่วนใหญ่ก็จะประมูลมาจากตลาดขายส่งกลางซัปโปโรที่อยู่ใกล้กันนี้นี่แหละจุดเด่นของตลาดนี้คือปูตัวเป็นๆหลายขนาดอยากกินปูไซส์ไหนก็เลือกได้เลยก็จะมีความสดมากร้านค้าส่วนใหญ่จะเริ่มเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงช่วงประมาณบ่ายๆคนก็จะเยอะเป็นพิเศษช่วง 8 ถึง 11 โมงเช้าร้านที่เราเลือกมากินร้านเต็นน้ำเงินเด่นๆเลยชื่อร้านโอโมอิเดะโชคุโดะร้านนี้ดังเรื่องปูสดที่มีให้เลือกหลายชนิดจากตู้ที่ตั้งไว้หน้าร้านเลยมีทั้งปูทาราบะปูขนปูหิมะปูฮานาซากิแล้วก็ไข่เซนด้งต่างๆโอ้ใหญ่มากมาฮอกไกโดเราจะพลาดการกินปูไปได้ยังไงเดี๋ยวเราไปเลือกปูกันก่อนคุณลุงเจ้าของร้านคือขายเก่งสุดๆยินดีช่างปูทาราบะหลายไซส์ให้ดูราคากันจะก็จะแบ่งไซส์เป็นเล็กกลางใหญ่ว้าวโอ้ตัวใหญ่มากใหญ่ยังอ่ะว้าวไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่มันช่างกิโลวะไม่เห็นอ๋อช่าง8-90บิ๊กこのビッグサイズขามันหายได้ขาอยู่นะこれは約8万円これだと大体8万ですลองให้เขาดูตัวใหญ่สุด80,000เราลองจิ้มไซส์ใหญ่มาถามราคาอยากรู้ก็คือราคาอยู่ที่ 80,000 เยนนะทุกคน3フィートこれで OK อ๋อこれは10ピーポー10 people 10人分โต๊ะจีนเลยแฟนนั้นนี่โต๊ะจีนเลยสรุปเลยได้เป็นไซส์กลางหนัก 1.8 กิโลกรัมราคา 17,820 เยนคุณลุงบอกว่าพอดีกับปริมาณ 3 คนก็เลยได้ตัวนี้มาเลือกได้แล้วเขามีให้ถ่ายรูปถือปูที่เลือกเป็นหลักฐานด้วยนะก่อนที่น้องจะลงไปในท้องแฮะมันขยับไปเลยอ่ะอุ้ย
これはハーフボイルハーフバーベキューオールバーベキューオールボイル บาร์บีคิว เสร็จแล้วเขาก็จะให้เลือกว่าจะกินแบบต้มอย่างเดียวหรือจะกินแบบปิ้งย่างด้วย แล้วก็เข้าไปนั่งรอทานในร้านได้เลย แอลมากินที่ร้านนี้ 2 วันเลยติดใจสุดๆ วันแรกสั่งพวกเซตอาหารทะเลสดมา มีซาชิมิ ปลาหมึกยัดไส้ข้าว แล้วก็ปลาฮอกเกะย่าง ส่วนวันที่ 2 สั่งเมนูเดิมแต่สั่งแบบแยก เพิ่มเติมคือมีปูทาราบะที่เลือกจากหน้าร้าน กับหอยเชลล์ได้ตัวใหญ่เบิ่มๆ มารีวิวรสชาติทุกอย่างที่สั่งมา คือสดอร่อยทั้งหมด ไม่งั้นไม่มาถึง 2 รอบแน่ๆ เริ่มจากซาชิมิก็คือสดมาก อันนี้ของโปรดอยู่แล้ว อิกาเมชิหรือปลาหมึกทั้งตัวยัดไส้ข้าว ที่เป็นเมนูขึ้นชื่อจากฮาโกดาเตะ เพิ่งเคยลองกินเป็นครั้งแรก ปลาหมึกเนื้อนุ่มเด้ง รสชาติหวานเค็มแบบนัวๆ ส่วนปลาฮอกเกะย่างตัวใหญ่เนื้อนุ่มมาก ที่สำคัญคือก้างน้อยด้วย ใช่ ส่วนไฮไลท์ปูทาราบะอันนี้ ทางร้านเขาจะต้มทั้งตัวให้สุกก่อน แล้วแยกส่วนมาให้เรียบร้อย พร้อมให้เรามาย่างกินได้เลย เนื้อที่ได้คือแน่นมาก พอกัดเข้าไปจะรู้สึกถึงความเด้งแบบกรอบๆมีความฉ่ำอยู่ข้างใน ดึงเนื้อออกมาเป็นก้อนเต็มคำเอาเป็นว่าอร่อยหมดทุกเมนูที่สั่งมาเลย ใครไม่มีร้านในใจหรือไม่รู้จะกินร้านไหนดี อยากกินปูต้มสดๆแอลแนะนำร้านนี้เลย มีครบแถมราคาย่อมเยา เดี๋ยวแปะราคารวมทั้งหมดที่กินไปกับร้านนี้ไว้ให้ ก่อนไปที่ต่อไป เราแวะไปดูร้านข้างๆ ร้านคิตาโนะเรียวบะ เป็นร้านดังที่รวมร้านขายอาหารทะเลสดอีกที จะมีหลายร้านตามจุดในตลาด คนก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอเคทุกคนนอกจากตลาดนิโจที่อยู่ใจกลางเมืองซัปโปโรแล้ว ตลาดโจไกก็เป็นหนึ่งในตลาดที่น่าสนใจ เหมาะกับคนที่อยากกินอาหารทะเลสด โดยเฉพาะปูแบบราคาดี ก็อย่าลืมแวะกันมากินของอร่อยนะทุกคน ถ้าใครอยากกลับไปเดินเที่ยวต่อแถวสถานีซัปโปโรก็ขึ้นบัสที่ป้ายฝั่งตรงข้ามกับขามาได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ เดินจากตลาดโจไกประมาณ600 เมตร ไปที่สถานีนิจูยงเคนนั่งรถไฟสายสีส้มโทไซไลน์ไปลงที่สถานีมิยาโนะซาวะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 26 นาที ถึงแล้วออกทางออก 2 เดือนต่อไปอีก 550 เมตร ไปที่ชิโรอิโคอิบิโตะพาร์ค ใครที่มาเที่ยวที่ซัปโปโรฮอกไกโดจะพลาดสถานที่แห่งนี้ไปไม่ได้ กับโรงงานช็อกโกแลตชิโรอิโคอิบิโตะ โรงงานผลิตช็อกโกแลตและขนมสารพัดแบบที่มีแพ็กเกจจิ้งสวยสะดุดตาและเป็นเอกลักษณ์ของบริษัทอิชิยะตั้งแต่ปีคศ 1976 เพื่อเป็นการโฆษณาพร้อมทั้งรองรับผู้เข้าเยี่ยมชมโรงงาน เลยทำการเนรมิตสวนสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ในรูปแบบธีมปาร์คที่มีอาคารสถาปัตยกรรมยุโรปขนาดใหญ่ บริเวณด้านหน้ามีสวนดอกไม้สไตล์อังกฤษ เรียกได้ว่าเป็นสถานที่เที่ยวยอดฮิตตลอดกาลของเมืองซัปโปโรที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ต้องแวะมากัน ท
ที่นี่ก็จะมีการตกแต่งสวนตามช่วงเทศกาลและฤดูกาลต่างๆ ใครมาในช่วงฤดูร้อนบริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยดอกกุหลาบกว่า 200 สายพันธุ์ ช่วงที่เอามาก็จะมีดอกไม้ตามฤดูกาลกับดอกกุหลาบให้ชมอยู่บ้าง มีใบไม้เปลี่ยนสีด้วย เดี๋ยวเราเดินชมรอบๆให้ทุกคนดูบรรยากาศ มีหลายดอกเลยอ่ะ เฮ้ยนู้นฟักทองจิ๋วคิ้ว อย่างช่วงที่เอามาใกล้กับช่วงเทศกาลฮาโลวีนพอดี จะเห็นฟักทองวางตกแต่งตามจุดในส่วนนี้ตั้งแต่ด้านหน้าเลย แล้วก็ในส่วนของบริเวณด้านนอกนี้ไม่มีค่าเข้าชมนะ จริงๆที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปสวยเยอะมากฟีลเหมือนอยู่ในเทพนิยายเลย อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ที่เป็นแลนด์มาร์คอย่างหอนาฬิกากลไก จะมีโชว์ขบวนพาเหรดน่ารักเป็นรอบประมาณ 10 นาที ทุกคนจะมายืนรอชมกันบริเวณสวนกุหลาบกับบนสะพาน สิ่งที่พลาดไม่ได้ในการมาเที่ยวที่นี่ก็คือ การกินชิโรอิโคอิบิโตะในรูปแบบไอศครีมซอฟต์เซิร์ฟ อันนี้อร่อยมากจริงๆ เอามากินทุกครั้งที่มาที่นี่ จะมี 3 รสหลัก รสนม รสช็อกโกแลต แล้วก็ 2 รสรวมกัน เราสั่งแบบมิกซ์มาราคา 450 เยน โอ้ยคือมันอร่อยอะหอมนุ่มเข้มข้นรสชาติแบบเอกลักษณ์ของที่นี่ฟินสุดๆ มาแล้ว ภายในอาคารจะเป็นพิพิธภัณฑ์โรงงานช็อกโกแลต มีทัวร์ให้ท่องเที่ยวชมกระบวนการผลิตขนมต่างๆ มีเวิร์กช็อปให้ลองทำช็อกโกแลตและคุกกี้เองด้วย แล้วก็มีร้านอาหารและคาเฟ่ด้านบน ในส่วนของบริเวณด้านในนี้ก็จะมีการเก็บค่าเข้าชม ด้านในก็จะมีช็อปขายขนมให้เลือกซื้อติดมือเป็นของฝากไปด้วย มีหลายแบบมากๆ เดี๋ยวไปเดินดูว่ามีอะไรบ้าง ขนมยอดฮิต นอกจากคุกกี้แซนด์วิชบางกรอบไส้ช็อกโกแลตอันโด่งดังแล้ว ยังมีขนมแบบอื่นอีกเพียบเลย อย่างอันนี้ก็จะเป็นลิมิเต็ดที่ออกมาเฉพาะช่วงฮาโลวีนกับช่วงออทัม ได้เหรอไม่อร่อย แล้วหยิบออกมาทำไมเนี่ยกินอุ้ยคาวาอิอ่ะช็อกโกแลตนมข้นหวาน คนหวาน หวานจะทำสั่งไวท์ช็อกไวท์ช็อกไม่ใช่นม เป็นไวท์ช็อก ไวท์ช็อกอุ้ยน่ากินเป็นรูปบ้านเหรอ こちらの白いロールケーキ冷凍商品ですがよろしいですか？ ก่อนกลับเราแวะถ่ายรูปที่ตู้นี้เป็นที่ระลึกแบบน่ารักมากถ่ายจากมุมสูงด้านบนอาคาร จะได้รูปออกมาแบบนี้ กล้องจะอยู่ข้างบน
โอเคที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวแนะนำนอกจากจะได้กินขนมอร่อยแล้วยังได้รูปสวยๆกลับไปด้วยมาเดินเล่นแบบฟิลบรรยากาศน่ารักเหมือนอยู่ในเทพนิยายได้ที่นี่เลยนะทุกคนสถานที่ท่องเที่ยวสุดท้ายในคลิปนี้เดินทางจากโรงแรมด้วยรถไฟสายสีเขียวนัมโบกุไลน์จากสถานีซัปโปโรไปลงที่สถานีมาโกะมาไนเดินไปที่ป้ายบัสจากในสถานีป้ายเบอร์ 2 มาโกะมาไนเอกิสาย 106 ไปลงที่ป้ายทากิโนะโตเกะรอบรถจะห่างประมาณ 1 ชั่วโมงใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาทีระหว่างทางได้ชมวิวธรรมชาติไปเพลินๆเห็นใบไม้เปลี่ยนสีตามทางเพราะที่นี่ไม่ได้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแต่ตั้งอยู่ในโซนภูเขาและธรรมชาติทางใต้ของเมืองจริงๆแล้วส่วนใหญ่จะเช่ารถขับไปที่นี่กันแต่ใครที่อยากเดินทางไปด้วยตัวเองแบบแอลก็ไปได้ไม่ยากนะได้ฟิลไปอีกแบบด้วยมาถึงแล้วที่มาโกะมาไนทากิโนะเรเอ็นสุสานมาโกะมาไนทากิโนะเป็นสุสานขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของซัปโปโรฮอกไกโดที่มีจุดเด่นคือสุสานที่ออกแบบอย่างมีศิลปะและเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปในตัวถูกจัดว่าเป็นสุสานที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นและได้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่ไม่ใช่เพียงแค่ที่ฝังศพเท่านั้นเข้ามาด้านในบริเวณสุสานจะเจอกับรูปปั้นโมอายที่ยืนเรียงรายเป็นแถวต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ทางเข้าใครจะไปเชื่อว่าที่ญี่ปุ่นก็มีรูปปั้นโมอายที่เป็นรูปปั้นหินโบราณบนเกาะอีสเตอร์ประเทศชิลีอยู่ด้วยที่สุสานนี้เขาสร้างโมอายจำลองไว้ไม่เพียงแต่เป็นองค์ประกอบศิลป์ให้สุสานมีเอกลักษณ์และบรรยากาศดูแปลกตาแต่เพื่อเป็นหลักฐานว่าชีวิตของคุณและบรรพบุรุษของคุณสามารถส่งต่อไปยังคนรุ่นอนาคตได้ตามชื่อของโมหมายถึงอนาคตและอายหมายถึงชีวิตก็คือทั้งสวยทั้งมีความหมายไปในตัวเดี๋ยวเราเดินเล่นถ่ายรูปกับรูปปั้นโมอายกันก่อนคือมีหลายตัวยืนเรียงกันเป็นแนวน่ารักมากเลยอะขนาดตัวไม่เท่ากันด้วยนะนอกจากนี้ที่นี่ยังมี Stonehenge มรดกโลกจากประเทศอังกฤษเพิ่มความรู้สึกถึงจิตวิญญาณแบบโบราณให้กับสุสานสร้างเป็นวงหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางทุ่งหญ้าแล้วก็ยังมีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมด้วยบริเวณพื้นที่ด้านหลังจะเป็นที่ตั้งของสุสานอาคารด้านในจะมีศูนย์ให้ข้อมูลนักท่องเที่ยวร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่มาถึงไฮไลท์สำคัญของที่นี่กับ Hill of the Buddha หรือที่เรียกกันว่าเนินเขาพระพุทธเจ้าที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปขนาดใหญ่แลนด์มาร์คของที่นี่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปสักการะด้านในกันด้านหน้าจะมีที่ให้ล้างมือตรงเนินเขานี้จะเป็นจุดที่ทำให้วิวทิวทัศน์ของสถานที่แห่งนี้ให้บรรยากาศแตกต่างกันตามฤดูกาลช่วงที่เอามาเนินเขาถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้สีเขียวอย่างถ้าใครมาช่วงฤดูร้อนเดือนกรกฎาคมจะเห็นเป็นทุ่งลาเวนเดอร์กว่า 150,000 ต้นรอบพระพุทธรูปเป็นภาพที่สวยมากๆหรือในช่วงฤดูหนาวก็จะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวทั้งหมดเราจะต้องเดินผ่านสระน้ำเข้าไปตรงนี้มีความหมายด้วยถือเป็นการชำระล้างจิตใจให้เกิดความสงบก่อนที่จะเดินลอดอุโมงค์ที่มีความยาว40 เมตรที่เงียบจนได้ยินเสียงฝีเท้าเพื่อไปถึงองค์พระใหญ่ด้านในภายในจะมีแผ่นเขียนข้อความเซียมซีและโคมไฟให้เขียนคำอธิษฐาน
สถานที่แห่งนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังระดับโลกคุณทาดาโอะอันโดะด้วยคำถามที่ว่ารูปปั้นจะกลายเป็นสิ่งที่ดูขรึมและดึงดูดสายตาได้อย่างไรอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือคุณทาดาโอะตั้งใจออกแบบให้ดูลึกลับและเป็นจุดที่เหมาะแก่การถ่ายรูปโดยเราจะเห็นแค่เสียงพระจากไกลๆแต่ให้ความรู้สึกว่าจะเข้าไปหาได้ไม่ง่ายเพราะอยากให้เราค่อยๆเดินผ่านสวนและอุโมงค์สลัวเพื่อสร้างบรรยากาศและความรู้สึกตื่นเต้นก่อนที่จะได้เห็นองค์พระเต็มๆเอาว่าเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้นกับความงดงามจากธรรมชาติได้ลงตัวมากและแล้วก็ได้เห็นองค์พระใหญ่อาตมะไดบุสึพระพุทธรูปหินใหญ่สูงกว่า 13.5 เมตรตั้งตระหง่านอยู่ภายในห้องโถงอันเงียบสงบที่ไม่มีหลังคาโดยมีท้องฟ้าสีครามเป็นพื้นหลังเมื่อมองย้อนขึ้นไปจะเห็นเหมือนมีแสงสะท้อนอยู่รอบๆองค์พระที่ไม่สามารถมองเห็นได้จากด้านนอกมองดูแล้วยิ่งใหญ่ตระการตาและเป็นภาพที่สวยมากแล้วก็ตอนที่เราอยู่ในนี้ไม่มีคนเลยบรรยากาศเงียบสงบได้ฟีลสุดๆที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่เที่ยวอันซีนของฮอกไกโดที่ถ่ายรูปสวยทุกซีซั่นและอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตากันสักครั้งขากลับก็นั่งบัสจากหน้าสุสานไปลงที่สถานีมาโกมาไนแล้วก็นั่งรถไฟไปสถานีซัปโปโรเหมือนขามาเลยทั้งหมดนี้ก็เป็นสถานที่เที่ยวที่เอาไปมาและแนะนำให้ทุกคนไปเที่ยวกันเพราะเดินทางไปได้ไม่ไกลจากโรงแรมและตัวเมืองซัปโปโรทั้งหมดอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ